วันนี้พามาชมรุ่นสปอร์ต 4x4 ค่ะเดี๋ยวพาดูรถรอบคันก่อนเลยค่ะเริ่มจากด้านหน้าตัวนี้นะคะกันชนด้านหน้าเป็นกันชนของ Hummer ในรุ่นของ King Series บันไดข้างนะคะเป็นบันไดข้างของ Hummer ในรุ่นของ Shadow แล้วก็โลบาร์ด้านหลังเป็นโลบาร์เหล็กของ Hummer ในรุ่นของ Warrior ด้านท้ายค่ะตัวกันชนด้านท้ายเป็นของ Hummer ในรุ่นของ Nova Series นะคะแล้วก็แม็กของเขานะคะตัวนี้บอกเลยขอบ20ค่ะ Offset ลบอยู่ที่24นะคะเป็นไงกันบ้างรอแบบนี้มาดูกันเลยสวัสดีค่ะมาพบกับฟอร์ดฝ้ายพนครเกษตรน้องมินนะคะเดี๋ยววันนี้ฝ้ายจะพามาดูรุ่นสปอร์ต 4x4 ค่ะราคาอยู่ที่ 1,59,000 บาทเดี๋ยวเรามาดูชุดแต่งคันนี้กันเลยค่ะเริ่มจากด้านหน้านะคะตัวนี้นะคะจะเป็นกระจังหน้ารุ่น V6 ของ Raptor นะคะตัวนี้ก็จะเป็นคำว่า FORD สีดำด้านค่ะมาพร้อมกับตัวไฟสิวนะคะสีส้ม3เม็ดแบบนี้นะคะด้านข้างของเขาค่ะก็ได้มีตัวข้อไฟด้านหน้านะคะที่ติดตั้งเพิ่มนะคะเป็นสีดำด้านนะคะพร้อมขีดแดงคำว่า Ranger แบบนี้ด้วยส่วนกันชนหน้าค่ะได้ทำการปรับเปลี่ยนนะคะใส่เป็นตัวกันชนหน้าของ Hummer นะคะตัวนี้เป็นรุ่นของ King Series นะคะก็จะมีไฟดับเบิ้ลไลท์ค่ะมีทั้งไฟหลีไฟเลี้ยวแล้วก็ไฟตัดหมอกให้ด้วยเซ็นเซอร์รองรับทุกจุดนะคะแล้วก็ติดตั้งเพิ่มในส่วนของตัวนี้ที่มากับตัวกันชนหน้านะคะจะเป็นตัวห่วงลากจูงค่ะปกติจะเห็นเป็นตัวสีแดงนะคะแต่อันนี้สามารถเปลี่ยนสีได้ก็ทําเป็นสีดําให้เรียบร้อยเลยหล่อๆแบบนี้เลยด้านข้างของเขาค่ะตัวนี้ก็จะเป็นซุ้มล้อแบบมีหมุดนะคะตัวนี้ก็จะเป็นสีดําด้านค่ะ6นิ้วนะคะตัวนี้สามารถเลือกได้ว่าชอบแบบหมุดหรือว่าแบบเรียบหรือว่าชอบแบบลายฟันเฟืองนะคะเรามาดูช่วงล่างกันบ้างค่ะตัวนี้นะคะเป็นแม็กขอบ20ค่ะออฟเซตลบอยู่ที่24นะคะเป็นของ A1 Pie เลือกเป็นก้านสีดำด้านนะคะแบบนี้แล้วก็ตัวยางสเปคอยู่ที่33x12.5R20ยกหน้า2หลัง2นะคะใส่ปีกนกเพิ่มนะคะเป็นของออปชันนะคะตัวนี้ก็ลดการกินของหน้ายางด้วยแล้วก็ยังทำให้การขับขี่นุ่มนวลมากขึ้นด้วยค่ะด้านข้างของเขานะคะได้เปลี่ยนบันไดข้างค่ะเป็นบันไดข้างเหล็กของ Hummer นะคะในรุ่นของ Shadow นะคะบอกเลยว่าคันนี้ออฟโรดสุดๆนะคะพร้อมกับตัวยิงทรายมาให้กันลื่นให้ด้วยนะคะออฟโรดแล้วก็ดูเท่แล้วก็ดูทนทานด้วยนะคะถัดมาค่ะก็จะเป็นตัวสติกเกอร์นะคะตัวนี้ก็มาแบบเรียบง่ายนะคะแบบเรียบๆหรูๆไปแล้วก็จะเป็นคำว่าสปอร์ตหรือว่าถ้าไม่ชอบคำว่าสปอร์ตจะเปลี่ยนเป็นชื่อของพี่ก็ได้นะคะถัดมาค่ะก็จะเป็นเบ้ารองมือนะคะตัวนี้เป็นเบ้าสีดำด้านนะคะกันรอยได้ด้วยแล้วก็มีขีดแดงเล็กๆคำว่าเรนเจอร์ให้นะคะส่วนด้านบนค่ะเป็นราวหลังคานะคะตัวนี้ติดตั้งเพิ่มเติมค่ะเป็นราวหลังคาสีดำด้านนะคะพอติดแล้วก็ดูเท่แล้วก็ดูดุดันมากขึ้นนั่นเองมาในส่วนของด้านท้ายนะคะตัวนี้นะคะได้ทำการใส่โลบาร์เหล็กของ Hummer ค่ะในรุ่นของ Warrior นะคะมีพร้อมกับตัวไฟเบรกด้านหลังนะคะดวงที่4แล้วก็มีไฟถอยด้วยด้านท้ายของเขาก็ได้ใส่ในส่วนของตัวข้อไฟด้านท้ายค่ะเป็นสีดำด้านแบบนี้เลยแล้วก็ตัวกันชนท้ายค่ะเปลี่ยนเป็นรุ่นของ Hummer ในรุ่นของตัว Nova Series นะคะก็มีห่วงโอเมก้าให้นะคะ2ห่วงก็อันนี้ได้พ่นเป็นสีดำเรียบร้อยแล้วมีไฟ2ป้ายทะเบียนแล้วก็ไฟเบรกให้ด้วยนะคะค่ะถ้าใครชอบแนวนี้นะคะดุดันแบบนี้นะคะติดต่อมาเบอร์0830647539ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดหัวใจให้ฝ้ายด้วยนะคะก็จบไปกับตัวรถหล่อๆคันนี้นะคะรอบคันของเขาแต่ง Hummer รอบคันหล่อๆแบบนี้ค่ะบ๊ายบาย